สวัสดีสวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เราจะพามาทำแฮมชีสครัวซองเดี๋ยวพาทุกคนไปเข้าครัวเราต้องกล่าวก่อนเลยว่าวิธีการทำอาหารของเราเนี่ยบวกกับประสบการณ์ทำงานในครัวเนาะก็จะพาทุกคนทำวิธีแบบว่าง่ายรวดเร็วไม่เลอะเทอะเราเน้นไม่เลอะเทอะแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ปรุงอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในครัวเนี่ยเยอะมากไปคือของเราจะเป็นแนวโมเดิร์นบวกกับใช้ได้กับชีวิตประจำวันหรือแม้แต่ในหน้าที่การงานที่ทำงานแล้วก็คือใช้ได้กับทุกกลุ่มทุกคนเนาะจะพยายามทำให้รวบรัดแล้วก็ง่ายกับการทำงานในครัวการทำอาหารในครัวไม่ว่าจะทำให้ครอบครัวทานหรือทำให้ลูกค้าทานรวดเร็วและก็สะดวกว่องไวอันนี้เราเน้นสะดวกว่องไวรวดเร็วไม่เลอะเทอะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยวิธีการทำไส้แฮมครัวซองจนถึงกับตอนอบเลยออกมาเป็นพร้อมทานนะไปชมกันเลยจ้ะ ส่วนผสมภาษาอังกฤษภาษาไทยอยู่ที่หน้าจอถ้าใครดูไม่ทันให้กดหยุดหรือ pause วันนี้แฮมครัวซองของเราจะใช้เป็นแฮมแบบอิตาเลียนนะก็คือแฮมที่เรียกว่าแพนเชสตาก็เป็นแฮมติดมันของอิตาเลียนแล้วก็ชีสก็จะเป็นชีสมอสซาเรลล่าผสมชีสเชดดาร์ส่วนวันนี้เราใช้แป้งพับโรสำเร็จรูปแล้วก็คือเขารีดให้สำเร็จรูปแล้วเป็นแผ่นมาแล้วหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตในแผนกแช่แข็งก่อนใช้ให้นำมาคลายเย็นในตู้เย็นช่องธรรมดาใส่แฮมลงกระทะโดยที่ไม่ต้องให้กระทะร้อนเราใช้ความร้อนระดับต่ำสุดแล้วก็ใส่ใบกระวานแห้ง1 ใบใส่ต้นหอมใส่หัวหอมสับตามไปเลยนะติดตามไปเลยด้วยความแรงด้วยความร้อนต่ำสุดทอดจนหัวหอมและแฮมเป็นสีทองสีเหลืองทองนะคือสีน้ำตาลนะแล้วก็ตามด้วยแป้ง1 ช้อนโต๊ะแป้งอเนกประสงค์นะแล้วก็ค่อยๆหยอดนมกับที่ผสมครีมด้วยกันในเหยือกเดียวกันเนี่ยหยอดจนค่อยๆหยอดประมาณ3 ครั้งเนี่ยจนหมดแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คนไปด้วยยังเป็นความร้อนระดับต่ำสุดเสร็จแล้วให้ใส่มันฝรั่งต้มหั่นลูกเต๋าลงไปคนให้เข้ากันจนเขาเหนียวแล้วก็มีความเข้มข้นมากขึ้นคือน้ำเนี่ยหายไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เริ่มแห้งเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเป็นพริกไทยบดหยาบนะพริกไทยดำบดหยาบแล้วก็ตามด้วยลูกจันเทศบดที่เรียกว่านัทเมกภาษาอังกฤษอันนี้เป็นบดผงนะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันปิดไฟได้แล้วจ้าตอนนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยโอเคตอนนี้เราข้ามมาที่การตัดแป้งครั้งแรกให้แบ่งแป้งเป็น5 ส่วนเสร็จแล้วให้ตัดทางตรงได้5 ส่วนแล้วก็หั่นเป็นเฉลียงให้ได้แป้งเป็นสามเหลี่ยม10 ส่วนรวมเป็น10 ตัวแบบนี้นะแล้วก็ให้ใส่แป้งทุกอันเลยให้ใส่ไส้ทุกอันเลยแล้วก็ใส่ชีสด้านบนหรือจะใส่ชีสด้านล่างก็ได้ตามสะดวกเลยนะวิธีก็คือขยายแป้งนิดนึงด้านข้างทั้ง2 ข้างแล้วก็ทาไข่นะเพื่อที่จะให้เขาติดทาไข่ทุกตัวเลยเสร็จแล้วหม้วนนะค่อยๆตะล่อมแล้วก็พยายามพยุงไส้แล้วก็ให้บีบด้านข้าง2 ข้างเพื่อที่ไม่ให้ไส้เขาทะลักออกมาถ้าไส้ทะลักออกมาก็ไม่เป็นไรนะเพราะไส้เราทำแบบเหนียวพอม้วนเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถดึงแป้งยืดแป้งได้แต่อย่ายืดมากนะให้ยืดนิดหน่อยเนี่ยก่อนที่จะม้วนเนี่ยได้พอม้วนเสร็จแล้วครบทุกตัวก็ได้ครัวซอง10 ตัวแล้วก็ให้เอามาทาไข่ที่ตีแล้วเนี่ยแล้วก็ผสมครีมหรือนมที่ตัวครัวซองก็เอาไปอบในไฟที่อุณหภูมิ200 ถึง 210 องศาเซลเซียสหรือ392 ฟาเรนไฮต์
เราจะเห็นว่าเราทำงานบนแผ่นซิลิโคนตลอดเลยเห็นไหมจนกระทั่งอบเราก็จะยกทั้งแผ่นเนี่ยเข้าไปอบในเตาแล้วก็จะได้แบบนี้ในเวลา30นาทีใช้เวลาอบ30นาทีวันนี้ต้องขอลาไปก่อนลองไปทำกันดูนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจและถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า